ครับ UCX ครับมาดูการอธิบายภาพที่ผมวาดล่าสุดนะครับว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอันแรกเลยก็คือส่วนของภาพล่างนะครับทุกครั้งที่ผมเริ่มวาดรูปเนี่ยจะมีภาพสำหรับอ้างอิงเสมอแล้วก็จะมีเป็นส่วนประกอบแบบนี้นะครับปืนทรงผมกระเป๋าท่าทางการแสดงออกแล้วก็รองเท้าส่วนแรงบันดาลใจที่วาดชุดนักเรียนนี้ได้มาจากเรื่องเซนเซ My Teacher นะครับあの頃、私はまだ知らなかった恋がどんなものなのか。สำหรับการวาดภาพเนี่ยผมยังคงแนะนำว่าให้วาดตั้งแต่ข้างในออกมาข้างนอกนะครับอย่างที่ผมวาดเนี่ยก็จะวาดส่วนของสกินก็คือผิวหนังก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็จะเป็นส่วนต่างๆออกมาเป็นชุดกระเป๋าทรงผมอย่างนี้นะครับแนะนำว่าให้วาดจนครบนะครับอย่าพยายามลัดขั้นตอนเพราะว่าการลัดขั้นตอนเนี่ยมันจะทำให้การแสดงท่าทางออกมาเนี่ยมันเพี้ยนครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่ผมวาดจะทำการแบ่งเลเยอร์ออกไปส่วนๆเวลาแก้ไขเนี่ยมันจะทำได้ง่ายขึ้นจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าเราจะแก้ไขได้หรือเปล่าก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับก็จะเป็นส่วนของปืนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้าปืนเนี่ยมันมีขนาดเล็กถูกไหมครับนั่นหมายความว่าเราก็ต้องแก้ในอนาคตซึ่งเราคงก็จะแก้ให้มันใหญ่ขึ้นเองนะครับหลังจากที่เราร่างเสร็จแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเราควรที่จะมีการแบ็กอัพไว้ส่วนหนึ่งในการแก้ไขในอนาคตเผื่อว่าพอทำไปปุ๊บรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็กลับมาแก้ได้ง่ายขึ้นมากนะครับอย่างที่ผมเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนก็คือส่วนแบ็กอัพกับส่วนที่สเก็ตแยกเอาไว้อีกอันหนึ่งก็จะมีการเคลียร์ภาพในส่วนต่างๆออกไปด้วยอย่างที่เห็นนะครับในภาพต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเส้นนะครับเส้นเนี่ยก็เช่นกันนะครับก็จะมีการแบ่งเลเยอร์ออกเป็นส่วนๆเพื่อให้ง่ายในการแก้ไขที่น่าสนใจสำหรับการวาดครั้งนี้ก็คือตรงส่วนนี้ครับChange Layer Color มันจะทำให้เปลี่ยนสีเลเยอร์ตรงนั้นออกไปเลยโดยที่สีเดิมเคยลงไว้ยังคงมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนไว้ชั่วคราวสามารถเปลี่ยนกลับได้แบบนี้นะครับซึ่งผมจะใช้ในการทำเพื่อให้ง่ายในการแยกเป็นสัดส่วนได้ดูง่ายครับเวลาตัดเส้นว่านี่เป็นส่วนไหนเพื่อการหลงลืมด้วยครับต่อมาในส่วนของการลงสีนะครับการลงสีเนี่ยอันแรกเลยก็คือการเริ่มจากการวางแผนก่อนว่าเราจะลงตรงส่วนไหนเป็นสีอะไรดีแล้วก็ทิปที่น่าสนใจเลยก็คือการลงสีขาวเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงสีขาวเสมอไปนะครับคือลงเป็นสีอื่นไปก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยกด Ctrl U นะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสีมันให้เป็นสีขาวที่หลังเพราะว่าพื้นหลังเราเป็นสีขาวถ้าเราลงสีขาวเราก็จะไม่เห็นใช่ไหมครับว่ามันคือสีขาวหรือเปล่าถูกต้องไหมฮะแต่แน่นอนว่าเวลาที่ผมทำเนี่ยผมมักจะมีตัวเลเยอร์ที่เป็นสีทึบไว้เสมอก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเอาไว้ดูว่าสีตรงไหนที่เราลืมลงหรือเปล่าก็จะเห็นออกมาได้ชัดเจนขึ้นสำหรับสีที่เป็นสีขาวหรือสีที่มันสว่างมากๆนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการแบ่งเลเยอร์ของแต่ละส่วนถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนเดียวกันอย่างเช่นส่วนของปืนนะครับผมเองก็แบ่งออกมาเป็นหลายๆส่วนดูอย่างเช่นส่วนของตัวปืนนะฮะก็จะออกมาเป็นตัวปืนเป็นส่วนของออปติกเลเซอร์ก็จะแบบส่วนๆคือเวลาที่เราลงสีเนี่ยมันจะได้ไม่ทับกันระหว่างเลเยอร์คือถ้ามันอยู่เลเยอร์เดียวกันเนี่ยมันก็จะยากเวลาที่เราต้องการลงสีในพื้นที่เล็กๆหรือทับซ้อนกันอย่างเงี้ยครับมันจะทำได้ง่ายขึ้นและก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือจะเห็นว่าในวิดีโอเนี่ยผมได้ทำการแต้มสีไว้บริเวณใกล้ๆของแต่ละส่วนเป็นการเตือนความจำว่าผมได้ใช้สีอะไรในการลงสีโทนต่างๆเวลาที่ใช้บัตรเนี่ยบางครั้งมันปาดไปสีโทนมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นผมเลยต้องมีสีที่เป็นสีหลักของมันอยู่ไว้สำหรับดูดสีขึ้นมาเอาไปใช้ต่อสีโทนมันจะได้ไม่เพี้ยนมากนะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการอธิบายภาพของผมคิดเห็นกันยังไงบ้างครับก็อย่าลืมเข้ามาแนะนำติชมกันได้ครับใครที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ